ในวิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้วิธีการเทรด Price Action หรือว่าการเทรดกราฟเปล่าตามแนวรับแนวต้านที่เกิดขึ้นซึ่งวิธีการนี้เป็นวิธีการยอดนิยมแล้วก็เป็นวิธีการพื้นฐานถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเทรดโดยที่ไม่ได้ใช้อินดิเคเตอร์อะไรเลยก็ต้องดูเอาไว้และเป็นวิธีการที่น่าสนใจแล้วสามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้ในหลากหลายสถานการณ์แล้วก็หลากหลายผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับการสอนวันนี้ก็จะเริ่มจากการเซตอัพตัวของชาร์ตก่อนวิธีการตีแนวรับแนวต้านที่ถูกต้องอันดับที่2เนี่ยเราก็จะมาเรียนรู้วิธีการเข้า buy และ sell กันว่าทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกสุดนะครับเรามาดูวิธีการเซตอัพชาร์ตกันก่อนอย่างที่บอกว่าวันนี้จะเป็นในส่วนของการเทรดกราฟเปล่าเพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้ใช้อินดิเคเตอร์อะไรใส่เข้ามาในชาร์ตเลยซึ่งวิธีการตีตัวของแนวรับแนวต้านต้องบอกก่อนว่าแนวรับแนวต้านคืออะไรแนวรับก็คือแนวที่ราคาไม่สามารถที่จะผ่านลงไปได้นะครับส่วนมากเราก็จะเรียกว่าแนวรับยกตัวอย่างในกราฟก็สมมุติว่าตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือตัวของแนวรับนั่นก็คือตัวของราคาเนี่ยเมื่อมาทดสอบในส่วนของเส้นตรงนี้คุณก็จะเห็นได้ว่ามีการเด้งกลับขึ้นไปและเมื่อทดสอบอีกครั้งก็เด้งกลับขึ้นไปแบบนี้ก็เรียกว่าในส่วนของแนวรับนั่นเองส่วนแนวต้านก็จะเป็นแนวที่อยู่ข้างบนของราคาสมมุติว่าเป็นตรงนี้นะครับนั่นก็คือมันจะทำหน้าที่ตรงข้ามกับในส่วนของแนวรับนั่นก็คือตัวของราคาเนี่ยเมื่อโดนในส่วนของแนวต้านแล้วก็จะตกลงมาโดนในส่วนของแนวต้านแล้วก็จะตกลงมาโดนในส่วนของแนวต้านแล้วก็จะตกลงมาแบบนี้เราจะเรียกว่าแนวต้านซึ่งวิธีการตีแนวรับและแนวต้านก็จะมีหลากหลายวิธีแต่วิธีการของผมเนี่ยก็จะเป็นวิธีการดั้งเดิมที่เขาใช้ในการตีกันนะครับส่วนมากแล้วเนี่ยพอเวลาเราพูดถึงแนวรับแนวต้านเรามักจะละเลยในการดูกราฟที่ภาพใหญ่เราจะใช้กราฟภาพเล็กในการตีเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของแนวรับแนวต้านที่เราตีก็อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำเป็นอันดับแรกก็คือเราจะย่อกราฟลงมาให้สุดเลยนะครับอย่างที่คุณเห็นตอนนี้ก็คือเมื่อเราย่อกราฟเข้ามาเนี่ยอาจจะประมาณนี้ก็ได้นะเราจะเห็นจุดที่เป็นในส่วนของแนวรับแนวต้านสำคัญที่ควรค่าในการที่เราจะเอามาใช้งานวิธีการดูก็คือเราจะเห็นจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดในกราฟค่อนข้างที่จะเยอะนะครับยกตัวอย่างเช่นจุดนี้เป็นต้นและด้านบนก็ยกตัวอย่างเช่นจุดแถวๆนี้เป็นต้นซึ่งวิธีการที่เราจะตีแนวรับแนวต้านเนี่ยส่วนมากแล้วเราก็จะตีตรงที่มีจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดค่อนข้างที่จะเยอะส่วนบางช่วงราคามีจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดไม่เยอะเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะข้ามมันไปนะครับยกตัวอย่างในกราฟตรงนี้เนี่ยเราก็จะตีตัวของจุดสูงสุดจุดต่ำสุดอยู่ตรงนี้1อันข้างบน1อันแล้วก็มีข้างบนตรงนี้อีก1อันนะครับแล้วเมื่อเราซูมเข้าไปนิดนึงเราก็พยายามหาจุดที่ตัวของราคาเนี่ยผ่านไปไม่ได้ค่อนข้างที่จะเยอะก็ถือว่าจะเป็นแนวรับแนวต้านหลักของเรานั่นเองในส่วนไหนที่ราคาสามารถที่จะผ่านไปได้แบบสบายๆเนี่ยเราก็จะไม่ตีในส่วนของแนวรับแนวต้านเอาไว้นะครับส่วนมากแล้วเราก็อาจจะต้องซูมเข้าไปแล้วก็ไปตีตัวของแนวรับแนวต้านตรงที่มันเป็นหางนะครับซึ่งตัวของหางยกตัวอย่างเช่นตรงนี้เป็นต้นอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ชี้วัดว่าราคาสามารถที่จะขึ้นไปทดสอบได้แต่ก็ไม่สามารถที่จะผ่านมาได้เพราะฉะนั้นตัวของหางก็จะเป็นตัวที่ดีอันหนึ่งเลยทีเดียวอย่างที่เห็นในกราฟตอนนี้นะครับก็คือเราจะตีไว้หมดเลยนะที่มันเป็นราคา reject ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยตัวของราคาที่เราตีเอาไว้จากอดีตนะครับมันก็จะทำหน้าที่เป็นตัวของแนวรับแนวต้านให้เราค่อนข้างที่จะดีพอสมควรอย่างที่เห็นในกราฟแบบนี้ซึ่งเราก็จะใช้จุดสูงสุดและจุดต่ำสุดที่มีการทดสอบเยอะๆเป็นเกณฑ์เอาเราจะไม่ได้ตีทุกจุดนะเราเฉพาะจุดที่มีการทดสอบเยอะๆเป็นเกณฑ์เอาซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถที่จะได้ตัวของแนวรับแนวต้านหลัก
หรือว่าแนวรับแนวต้านที่มีความสำคัญมากพอที่เราสามารถที่จะนำมาเทรดได้เมื่อเราได้รับแนวรับแนวต้านตรงนี้มาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือเราจะรอจนกว่าราคาไปที่ตัวของแนวรับหรือว่าแนวต้านถัดไปแล้วเราก็จะเข้าเทรดนะครับซึ่งวิธีการเข้าเทรดของเราจะไม่ได้เข้าเทรดที่ time frame 4 ชั่วโมง time frame 4 ชั่วโมงที่เราตีตอนนี้เนี่ยมันเอาไว้ใช้สำหรับเป็นในส่วนของแนวรับแนวต้านหลักซึ่งอย่างที่เห็นในกราฟนะครับเราก็ตีไปเราเห็นจุดไหนที่มันมีในส่วนของการกลับตัวเกิดขึ้นเยอะๆเราก็สามารถที่จะตีแล้วก็เป็นในส่วนของแนวรับแนวต้านได้เลยวิธีการก็ draw box ธรรมดานะครับวาดในส่วนของไฮไลท์ตัวของสี่เหลี่ยมผืนผ้าใส่เข้าไปในกราฟได้เลยแบบนี้เป็นต้นระมัดระวังก็คือคุณอย่าไปตีมากจนเกินไปนะครับเราจะเน้นเฉพาะจุดที่มันสำคัญจริงๆเท่านั้นเราถึงจะตีไว้นะครับถ้าเกิดว่าคุณไปตีในส่วนของแนวรับแนวต้านเยอะเกินไปโอกาสที่จะเกิดขึ้นก็คือเราจะเข้าเทรดค่อนข้างที่จะเยอะแล้วโอกาสที่จะเสียเงินก็จะเยอะตามมาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตีเฉพาะจุดที่เราเห็นว่ามันทดสอบเยอะๆจริงๆจะดีกว่านะครับสมมุติว่าในกราฟแบบนี้ผมก็จะตีเฉพาะจุดที่ผมเห็นว่ามันมีการสัมผัสเยอะๆนะครับอย่างเส้นบนสุดเนี่ยมันก็จะมี1ยอด2ยอด3ยอด4ยอดแบบนี้เป็นต้นอย่างอีกอันนึงที่ผมตีก็จะมียอดนี้ยอดนี้อันนี้นะครับอีกอันนึงก็จะเป็นจุดด้านล่างตรงนี้นะครับซึ่งคุณก็จะเห็นได้ว่ามันมีการทดสอบค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรถ้ามีการทดสอบอย่างน้อย 3-4 ครั้งอันนี้ก็เหมาะสมแล้วสามารถที่จะใช้อ้างอิงได้นะครับเมื่อเราตีตัวของแนวรับแนวต้านตรงนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยวิธีการเข้าเทรดของเราจะย่อ time frame ลงมาเหลือ1ชั่วโมงนะครับจาก4ชั่วโมงก็เหลือ1ชั่วโมงแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายเทรดสั้นอยากเทรดให้จบภายในวันเดียวคุณอาจจะตีตัวของแนวรับแนวต้านใน1ชั่วโมงแล้วก็ย่อ time frame ลงมาเหลือสัก5นาทีก็ได้อันนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้ทุก time frame ไม่ได้จำกัดเฉพาะเป็น time frame ยาวเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าใครเอาไปเทรดสิ่งที่น่าสนใจก็คือคุณจะต้องวิเคราะห์ให้ทันเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรที่จะเริ่มต้นจาก time frame ที่ใหญ่ก่อนเมื่อคุณคล่องเมื่อไหร่คุณจะไปย่อเหลือ time frame เล็กก็ยังไม่สายเกินไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้า buy และ sell แบบง่ายๆกันเรามาดูวิธีการเข้า buy กันนะครับอย่างที่เห็นว่าตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแนวรับ4ชั่วโมงที่เราได้ตีไว้ก่อนหน้านี้แล้วตอนนี้เนี่ยราคาได้มาทดสอบที่แนวรับ4ชั่วโมงที่เราตีไว้ละเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะเข้าเทรดได้อย่างไรวิธีการของเราก็ค่อนข้างที่จะง่ายมากเราก็จะใช้ตัวของ price action พื้นฐานอีกอันนึงเข้ามาประกอบด้วยนั่นก็คือถ้าเกิดว่าราคาเป็นขาลงอย่างที่คุณทราบก็คือตัวของจุดสูงสุดมันจะต้องต่ำลงเรื่อยๆแล้วจุดต่ำสุดก็ต้องต่ำลงเรื่อยๆถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงจากขาลงเป็นขาขึ้นสิ่งที่มันจะต้องทำอันดับแรกก็คือตัวของจุดสูงสุดเดิมของมันเนี่ยมันต้องโดนเบรกได้ก่อนนะครับโดนเบรกได้ก่อนแล้วประกอบกับด้านล่างเนี่ยมันเป็นในส่วนของแนวรับที่สำคัญเพราะฉะนั้นโอกาสที่ราคาจะขึ้นไปต่อมันก็มีค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรอย่างในกราฟที่เราเห็นตอนนี้เนี่ยจุดที่สำคัญที่มันต้องเบรกให้ได้ก่อนก็คือจุดด้านบนตรงนี้นะครับจุดไฮตรงนี้ก็คือจุดที่มันต้องเบรกให้ได้ก่อนถ้ามันสามารถที่จะทะลุขึ้นไปได้เราก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณเห็นตอนนี้มันโดนแนวรับแล้วและเราคาดการณ์ว่าราคาน่าจะขึ้นมาทดสอบก่อนเราค่อยขึ้นไปด้านบนนะครับเราก็จะตั้งเลยนะครับเป็น buy stop เราจะตั้งเป็น buy stop อยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็รอราคาให้มาทดสอบอย่างที่เห็นในกราฟเนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่าเราก็จะทริกเกอร์หรือว่ามีการเปิดออเดอร์ buy stop อยู่ตรงนี้ละเราก็เข้าเทรดเลยโดยเป็นการซื้อนะครับส่วนตัว stop loss ก็จะอยู่ด้านล่างจุดต่ำสุดด้านล่างเพราะว่าถ้าเกิดว่าราคาสามารถที่จะเลยจุดต่ำสุดตรงนี้ไปได้เนี่ย
แสดงว่าขาขึ้นที่เราคิดไว้นั้นไม่เป็นจริงมันอาจจะแค่ย่อตัวขึ้นไปก็ได้แล้วก็อาจจะลงไปในทิศทางแนวโน้มขาลงเหมือนเดิมก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะตั้ง stop loss ไว้ที่จุดต่ำสุดถ้ามันเลยจุดนี้ไปได้เนี่ยโอกาสที่ราคาจะขึ้นไปด้านบนก็จะมีน้อยลงไปด้วยมันถึงเป็นจุดที่เราตั้งได้แล้วค่อนข้างที่โอเคโดยที่เราตั้งเป้าหมายไว้ที่1 ต่อ 2 เท่านะครับมาดูกันว่าจะไปถึงหรือเปล่าหลังจากที่เวลาผ่านไปคุณก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำในส่วนของ1 ต่อ 2 เท่าอันนี้ก็เป็นวิธีการเทรดพื้นฐานเลยนะครับตามแนวรับแนวต้านทางด้านของขาบายนั่นเองต่อไปเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของขาเซลล์กันทางด้านของขาเซลล์กันนะครับอย่างที่คุณเห็นในกราฟตอนนี้เนี่ยราคาได้ขึ้นมาทดสอบในส่วนของแนวต้านตรงนี้ที่เราตีไว้ใน time frame 4 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคาดการณ์ว่าราคาน่าจะปรับตัวเป็นในส่วนของขาลงอย่าเหมือนกับตัวของขาบายเมื่อกี้ตัวของขาเซลล์เนี่ยเริ่มต้นมันจะเป็นในส่วนของแนวโน้มขาขึ้นมาก่อนนะครับจุดต่ำสุดมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วจุดสูงสุดมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นขาลงสิ่งแรกที่มันจะต้องทำให้ได้ก็คือมันต้องเบรกตัวของจุดต่ำสุดตรงนี้ไปให้ได้ก่อนถึงจะเป็นขาลงได้อย่างในกราฟอย่างที่เราเห็นก็คือตัวของราคาเนี่ยมันก็ยังเป็นในส่วนของขาขึ้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าราคาจะเป็นขาลงได้มันก็ต้องทะลุจุดต่ำสุดตรงนี้ไปให้ได้ก่อนเราก็จะตั้งในส่วนของเซลล์สต็อปไว้ด้านล่างจุดต่ำสุดที่เราเห็นทำไมเราถึงไม่เข้าด้วย Order Instant เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณรอให้ราคามันมาทดสอบเนี่ยเราก็ไม่มั่นใจว่ามันจะทดสอบเมื่อไหร่เนาะเพราะฉะนั้นการตั้งเซลล์สต็อปไว้จะทำให้เราไม่พลาดตัวของราคานะครับโอเคเราตั้งเซลล์สต็อปไว้ตรงนี้เลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเมื่อเวลาผ่านไปคุณก็จะเห็นว่าตัวของราคาเนี่ยมีการทะลุในส่วนของเซลล์สต็อปของเราลงไปได้ละเราก็จะเข้าเทรดทันทีนะครับโดยที่จะเป็นในส่วนของเปิดช็อตส่วน stop loss ของเราก็จะไปอยู่ด้านบนโดยที่ตั้งเป้าหมายไว้ที่1 ต่อ 2 เท่าเหมือนเดิมเลย1 ต่อ 2 เท่าด้านล่างนี้นะครับเมื่อเราตั้งเป้าหมายเสร็จสิ้นเรียบร้อยอย่างที่เห็นว่า stop loss เราก็จะใช้จุดสูงสุดที่เราเห็นนะครับซึ่งอยู่ข้างบนค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรแล้วก็รอเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับอย่างที่เห็นก็คือเมื่อราคามันมาทดสอบตัวของแนวต้านส่วนมากแล้วเนี่ยตัวของราคาเองมันก็จะไม่สามารถที่จะผ่านไปได้เราก็แค่เข้าตามกฎที่เราตั้งเอาไว้นั่นก็คือรอให้ราคาเปลี่ยนจากในส่วนของแนวโน้มขาขึ้นเป็นขาลงก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้อันนี้ก็ได้1 ต่อ 2 เท่านะครับถึงแม้ว่าตัวของ stop loss จะไกลแต่ก็ยังถึง1 ต่อ 2 เท่าอยู่ข้อควรระวังที่คุณควรที่จะจำเอาไว้ถ้าเกิดว่าใครจะนำไปใช้ก็คือการตีในส่วนของแนวรับแนวต้านตรงนี้พยายามหาจุดที่มันมีการทดสอบค่อนข้างที่จะเยอะอย่าไปตีทุกจุดที่เป็นจุดกลับตัวเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไปตีทุกจุดที่เป็นจุดกลับตัวเนี่ยโอกาสที่คุณจะเข้าเทรดก็จะเยอะมากเกินไปและบางจุดเนี่ยก็ไม่ใช่จุดที่เป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญจริงๆต้องเลือกให้ดีนะครับในการตีนั่นก็คือเราวงตัวของจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดในกราฟไว้แล้วค่อยมาไล่ตีเอาจะดีที่สุดแล้วก็มองภาพกว้างๆอย่าไปใช้กราฟแบบใกล้ๆแบบนี้นะครับถ้าคุณใช้กราฟแบบใกล้ๆแบบนี้เนี่ยโอกาสที่คุณจะตีในส่วนของแนวรับแนวต้านผิดพลาดก็มีค่อนข้างที่จะเยอะและอีกประการหนึ่งคุณต้องรอจังหวะให้ตัวของแนวโน้มเนี่ยเปลี่ยนจากในส่วนของขาขึ้นเป็นขาลงหรือว่าขาลงเป็นขาขึ้นก่อนโดยใช้ในส่วนของเซลล์สต็อปนั่นเองในการเข้าเทรดนะครับอย่าไปรีบร้อนในการเข้าเทรดโดยที่ราคาไปโดนในส่วนของแนวรับหรือว่าแนวต้านเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณไปรีบเข้าเทรดเลยโดยที่ไม่ได้รอในส่วนของเงื่อนไข price action พื้นฐานเรื่องของแนวโน้มตรงนี้ก็จะทำให้คุณเสียเงินได้ค่อนข้างที่จะง่ายพอสมควรสำหรับใครที่อยาก
ที่จะได้รับเงินคืนทุกครั้งที่เทรดสามารถที่จะไปดูรายละเอียดในลิงก์ของวิดีโอนี้ได้เลยผมกอล์ฟจาก Bowling FX ใครชอบวิดีโอนี้กดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์กันมานะครับแล้วพบกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ